6번 항목은 사용자에게 배포되는 방법이 무엇인지에 대해서 보는 부분이고요. ครับข้อที่ 6 นี้ก็คือจะพูดถึงตัวของการ delivery ไปถึง user นะครับ 네, 그 DL 문서에는 이제 물리적인 배포를 통해서 C를 붙인 상태로 물리적인 배포를 하는 경우도 있고 ครับจะมีในด้านของกายภาพนะครับก็คือมีการติดนะครับsecurity sticker ต่างๆ 네, 매뉴얼 같은 경우는 이제 전자적으로 PGP로 암호화해서 이제 배포한다고 되어 있어요. ครับแล้วก็ manual ก็ระบุเอาไว้เป็นการ encryption PGP 그리고 여기 이제 이거 예시지만 예시를 보시면 실제로 배포되는 전체적인 절차가 그 셋업 파일이 저장된 데서 다운로드 받아서 CD로 만드는 담당자가 따로 있고요. ครับก็ตามภาพตัวอย่างอันนี้ก็คือจะมีการโหลดจากไฟล์นะครับเพื่อที่จะได้ตัว setup ไฟล์ไปใส่เข้าไปใน packaging ใน CD 설치 파일이 들어간 CD를 뭔가 프로덕트 박스에다가 넣어서 시큐리티 C를 붙이는 역할을 하는 담당자가 또 따로 있을 수도 있어요. แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยดูแลนะครับก็คือนำ CD ไปใส่เป็นเข้าไปใน packaging นะครับแล้วติดสติ๊กเกอร์ 패키징된 그 제품을 실제로 엔드 유저, 커스터머한테 배포하는 배포 담당자가 또 따로 있을 수도 있습니다. แล้วก็อาจจะมีผู้เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับ delivery ไปถึงนะครับ customer นะครับ 이렇게 담당자가 나눠져 있을 때 각각 이 세 명을 다 인터뷰를 할지 아니면 그러니까 평가자가 세 명을 인터뷰를 할지 아니면 한두 명만 할지는 평가자가 결정하시면 돼요. สติ๊กเกอร์นี่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้ใช่ไหม อะไรนะครับ เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ใช่ไหม electronic ใช่ครับแบบเป็นภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม 전자식 스티커 같은 거 เป็นแบบคริปโตอะไร 키, 로고 가능한 거죠. 네네. PGP라는 거 자체가 PGP 인크리션 같은 경우는 저희가 이제 그 PGP 도구가 있고요. 매뉴얼 파일을 PGP 도구를 써서 암호화한 다음에 그걸 이제 배포하는 거죠. ครับก็จะเป็นเหมือนในรูปแบบของ PGP encryption เนี่ยครับก็คือจะเป็นในรูปแบบของการล็อก encryption เอาไว้แล้วก็ให้กับ customer สามารถที่จะปลดล็อก 저희 실제 평가할 때 PGP 도구를 많이 쓰는데요. 어떨 때 쓰냐면 요즘에는 신청 기관이 그 평가 제출물을 주실 때 CD를 주시지 않고 이메일로 보통 주시거든요. ครับก็โดยส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ครับเขาก็จะไม่ได้ใช้ในรูปแบบของ CD เราก็จะใช้ในรูปแบบของไฟล์นะครับ 그래서 ST 수정된 ST를 주시거나 아니면 DL 파일 같은 거 수정돼서 주실 때 PGP 도구를 써서 암호화해서 저희한테 보통 메일을 주세요. ครับแล้วก็เวลาที่ส่งเอกสารต่างๆก็เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเอกสาร DL อันนี้ก็เช่นเดียวกันเขาก็จะส่งมาทางอีเมลแต่ก็คือจะมีการใช้ล็อกเอาไว้ 평가 시작할 때 평가자 제 공개 키를 업체한테 주고 업체도 공개 키를 만들어서 저를 주시면 그걸로 암호해서 서로 메일 주고받습니다. ครับเราก็จะใช้เหมือนตัวของ Public Key ต่างๆแลกเปลี่ยนกันนะครับก็คือใช้ Public Key ของเขาส่งให้เขาแล้วก็เขาก็จะส่ง Public Key ของเขามาให้เรา 그리고 요 7번은 이제 배포돼야 되는 버전의 토만 배포됨을 보장하는 방법이 뭐냐를 보는 부분이고요. ครับแล้วก็ข้อที่ 7 นี้นะครับเขาก็จะเช็คตรวจสอบดูนะครับว่าการตัวที่ทอนั้น delivery นะครับก็คือจะมีเฉพาะตัวที่delivery ได้เท่านั้นใช่ไหม 그래서 보시면은 그 형상 관리 그러니까 컨피그레이션 매니지먼트에서 뭔가 그 레이블을 붙이거나 이렇게 해서 배포되지 않아야 되는 버전의 토는 배포되지 않도록 뭔가 확실히 구별할 수 있어요. ครับแล้วอย่างในเอกสารเขาจะพูดถึงตัว configuration management ก็คือบางเวอร์ชันของทอครับที่ไม่จำเป็นจะต้องส่งถึงuser นะครับก็คือเขาก็จะต้องดูว่ามันมีตัวไหนที่ส่งไปถึงบ้างนะ 그래서 DL 문서를 봤더니 컨피그레이션 매니지먼트 도구에서 예를 들면 SVN 같은 도구에서 뭔가 배포되어야 되는 토에 대해서는 요 그 상태 정보를 승인 상태로 이제 변경해서 뭔가 별도로 표시를 해놓는다든지 이렇게 하는 거죠. ครับก็คือดูจากconfiguration management tool นะครับที่เขาได้ระบุเอาไว้นะครับตัวอย่างอย่าง SVN นะครับซึ่งเขาก็จะดูว่าเวอร์ชันต่างๆที่มีหลายเวอร์ชันที่เขาจะต้องมีการ delivery เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นมาร์กหรือว่าเป็นตัวที่ไฮไลท์เอาไว้ให้เห็นชัดเจน 또 하나의 방법은 SVN에 아예 그 폴더를 구분을 해서 저장소를
폴더를 구분해서 이거는 개발용으로 내부적으로 사용하는 버전, 얘는 배포 버전 이렇게 구분해서 따로 저장하는 방법. หรือจะเป็นการเซฟเอาไว้บันทึกเอาไว้ในรูปแบบของโฟลเดอร์นะครับก็คือจะ SVN นี้เป็นโฟลเดอร์สำหรับการ develop แล้ว SVN นี้โฟลเดอร์สำหรับการ delivery ต่าง 그래서 보시는 것처럼 제가 빌드 서버 통해서 뭔가 만들어진 그 설치 파일을 레퍼지토리 서버에서 업로드를 해서 이 릴리즈 폴더에 이렇게 저장을 해놓고요. ๆครับเราก็จะเห็นนะครับตามภาพนะครับ build server นะครับอัปโหลดไปที่ repository server นะครับแล้วก็จะเห็นเป็นโฟลเดอร์ของ release ต่างๆนะครับเอาไว้ 그래서 이 1.0.3 버전에 대해서 요거는 승인된 상태야라고 이제 태그를 해놓는 거죠. ครับแล้วเขาก็จะแท็กเอาไว้นะครับว่า 1.0.3 นะครับเวอร์ชันนี้จะเป็นตัวที่ approve นะ 네, 그래서 아까 그 CD 만드는 담당자는 요 태그 정보를 보고 설치 파일을 다운로드 받아서 CD를 만드시는 거예요. แล้วคนที่ดูแลด้าน delivery การโหลดเข้าสู่ CD นะครับก็คือเขาก็จะดูตัวแท็กนี้นะครับเพื่อที่จะโหลดไฟล์นี้เพื่อที่จะใส่เข้าไปใน CD 그 다음에 이제 8번은 개발자가 마스터 복사본과 사용자 측이 수령한 버전감이 만약 혹시 안 맞으면 그러니까 무슨 말이냐면 개발자가 만든 그 CD 마스터 CD에 있는 그 파일이랑 실제 커스터머가 받은 설치 파일이 뭔가 버전이 불일치할 때 이거를 탐지할 수 있는 방법이 뭐냐를 확인하시죠. ครับก็ต่อไปข้อ 8 นี้เขาก็จะเป็นการเหมือนตรวจสอบนะครับเวอร์ชันเช็คเวอร์ชันของไฟล์ต่างๆที่มีการส่งไปถึงนะครับuser นะครับซึ่งเป็นไฟล์เดียวกับที่ developer นะครับที่เขาตั้งเอาไว้ให้ส่งหรือเปล่า 그래서 DL 파일을 봤더니 체크썸에 대해서 검증하라고 되어 있고 마스터 카피 안에 이 해시 값을 포함을 해서 배포를 같이 하는 거죠. ครับดังนั้นเขาก็เลยได้เขียนระบุนะครับรายละเอียดไว้ให้เช็คมีการตรวจสอบเช็คซ้ำนะครับแล้วก็ตรวจค่าตัวของค่าแฮชนะครับต่าง 다시 설명드리면 이제 아까 저희 그 레파지토리 서버로부터 셋업 파일을 다운로드 받아요. 그다음에 네. ๆครับหลังจากเซิร์ฟเวอร์เราก็จะไปโหลดแล้วก็มาใส่ลงตัวเซตอัพไฟล์นี้โหลดเซตอัพไฟล์นี้เอาไว้ 네, 그리고 이 셋업 파일에 대한 해시 파일을 생성합니다. แล้วก็เลยสร้างเจเนเรตตัวแฮชไฟล์นี้นะครับ 그리고 고객한테 배포되는 CD에 셋업 파일이랑 이 셋업 파일에 대한 해시 파일을 같이 넣어서 배포를 하는 거예요. ครับเวลาใส่เข้าไปใน CD เราก็จะมีตัวเซตอัพไฟล์แล้วก็แฮชไฟล์นะครับเข้าไป 네, 그래서 배포 담당자가 이 CD를 가지고 고객한테 갔을 때 설치 파일에 대한 해시 값을 생성을 하고요. ครับแล้วก็หลังจากนั้นผู้เจ้าหน้าที่ก็จะส่งdelivery ให้กับ customer นะครับซึ่งก็จะใช้ตัว setup ไฟล์กับ hash ไฟล์นี้นะครับ 그리고 CD 안에 있던 오리지널 해시 파일이랑 똑같은지 비교를 한번 해보는 거예요. เขาก็จะดูว่า hash ไฟล์ที่ส่งไปที่ customer กับ hash ไฟล์ของ original เนี่ยมันตรงกันไหม 네, 제가 1차 교육 때 한번 설명드린 적이 있는데 CD가 아니고 저희가 그 신청 기간 홈페이지로부터 뭔가 파일을 그 설치 파일을 다운로드 받을 때도 동일한 과정을 거친다고 보시면 돼요. ครับนอกเหนือจาก CD นะครับก็คือการโหลดไฟล์จากพวกเว็บไซต์ต่างๆก็จะใช้วิธีการตรวจสอบนะครับค่า hash แบบนี้เหมือนกัน 제가 그때 시스코 홈페이지 보여드렸었잖아요. เคยให้ดูเว็บไซต์ Cisco จำได้ไหมครับ 그 시스코에서 뭔가 그 특정 제품에 대한 패치 파일이 있었고 그 패치 파일 밑에 보면 해시값이 명확히 홈페이지에 나와 있었어요. ครับในเว็บไซต์ Cisco ตอนนั้นที่ให้ดูนะครับมันจะมีเป็นแพทเวอร์ชันของแพทแล้วก็จะมีข้างล่างเนี่ยจะมีค่าแฮชอยู่ด้วย 그래서 고객이 그 패치 파일 다운로드 받은 다음에 해시값 생성해보고 홈페이지에 있는 값이랑 똑같은지 확인하는 절차. ดังนั้นก็เลยสามารถตรวจสอบได้ว่าค่าแฮชนี้กับค่าแฮชออริจินอลมันตรงกันไหม 그리고 마지막으로 이제 개발자로 위장 배포, 그러니까 개발자인 척하고 위장해서 배포를 했을 때 탐지하는 방법이 뭐냐 보시면 돼요. ครับแล้วก็สุดท้ายข้อ 9 นะครับก็จะเป็นการปลอมตัวเป็น developer เพื่อที่จะเข้าถึงตัวของไฟล์นะครับ 네, 물리적인 배포는 저희가 그 시큐리티 실 같은 걸 부착하기 때문에 그걸 뜨면 티가 나기 때문에 그걸로 확인할 수도 있고요. แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของกายภาพเราก็จะมีพวกsecurity seal หรือว่าสติกเกอร์นี้ครับติดเอาไว้ถ้ามีการแกะก็จะรู้นะครับ 네, 전자적인 배포 같은 경우에는 이제 만약에 공격자가 업데이트 서버에 악의적인 업데이트 파일을 업로드를 하면요. ครับก็ถ้าเกิดว่าในรูปแบบของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือมีการเวลาที่มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีไฟล์ต่างๆที่ไม่
ไม่ได้รับอนุญาตหรือไฟล์แปลกเข้ามานะครับ 토에서 업데이트 파일로부터 뭔가 그 패치 파일을 다운로드 받았을 때 디지털 서명에 대해서 수행을 하고 이게 실패가 되면 업데이트를 수행하지 않습니다. ครับดังนั้นเราก็จะมีเหมือนเป็นการทำในกระบวนการดิจิทัลซิกเนเจอร์นะครับการยืนยันตัวตนต่างๆ มันก็จะเฟลแล้วก็อัปเดตไม่ได้นะครับ 그래서 9번까지 받고 10번 항목은 혹시나 추가적으로 뭐 볼 항목이 있으면은 네, 추가적으로 뭔가 더 사이트 읽을 때 볼 수 있는데 일반적으로 저희 보진 않아요. ก็จะมีข้อ 10 แต่ว่าก็คือข้อ 10 ก็คืออื่นๆ ถ้ามีอะไรที่ต้องการตรวจสอบเพิ่มเติมก็จะระบุเข้าไปโดยส่วนใหญ่ใช้วิสิตนะครับก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ 여기까지 이제 다 받고 마지막에 2.2의 이밸류에이트 액션을 보시면 이제 평가 행동 우리 제가 사이트 비즈를 통해서 한 어떤 그 사이트 비즈에서 본 내용을 요약해서 작성하시면 됩니다. ครับแล้วก็สุดท้ายข้อ 2.2 นี้นะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการสรุปนะครับบทสรุปของการไปไซต์วิสิตมา 이제 최종 결론인데요. ก็จะเป็นบทสรุปสุดท้ายนะครับ 제가 사이트 비즈 방문했는데 모든 항목이 충족이 돼서 패스가 되었어요. ครับก็อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยไซต์วิสิตแล้วถ้าเกิดว่าผ่านทั้งหมดนะครับ 만약에 이제 그 9개 항목 중에 만족되지 않는 부분이 있으면 OR 그러니까 어딕트가 페일이 되고 이거에 대한 OR을 작성하실 거예요. ครับแต่ถ้าเกิดว่า 9 ข้อที่ผ่านมาครับมีข้อไหนข้อหนึ่งที่ยังผิดพลาดหรือว่ายังไม่ตรงนะครับเราก็จะให้เฟลเวอร์ดิเฟลแล้วก็อาจจะมีเอกสาร OR 그래서 여기까지 혹시 사이트 비즈 관련해서 궁금하신 거 있으실까요? ครับนี่คือเนื้อหาของไซต์วิสิตครับมีคำถามเกี่ยวกับไซต์วิสิตไหมครับ 보통 제가 평가할 때 사이트 비즈를 한 2번 정도는 하는 것 같아요. ครับเวลาประเมินก็น่าจะมีโดยส่วนใหญ่แล้วไซต์วิสิตประมาณ 2 ครั้งนะครับ OR이 한 번 발생하고 거기서 보완하면 한 번 더 확인해서 최종 패스가 될 때까지. ครับประมาณ OR น่าจะส่งเอกสาร OR ไปครั้งหนึ่งแล้วก็มีการไปตรวจเพิ่มอีกครั้งหนึ่งประมาณ 2 ครั้ง 질문 없으시면 이제 저희 마지막 이밸류에이션 아웃풋인 ETR 설명드리겠습니다. ครับถ้าไม่มีคำถามเราจะไปต่อตัวรีพอร์ตสุดท้ายนะครับตัว ETR 이제 저희가 평가가 종료 단계에서 그러니까 평가가 완료가 되면은 이제 그 ETR을 작성해서 인증기관에 제출하게 되고요. ครับแล้วก็ถ้าเรามีการประเมินเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีการสรุปนะครับรีพอร์ตตัว ETR นี้ส่งให้กับหน่วยงานรับรองนะครับ 저희가 이제 어제 설명드린 이밸류에이션 유닛 리포트는랑 OR 옵저베이션 리포트는 작성되는 대로 계속 인증기관에 계속 수시로 보낸다고 했었잖아요. ครับอย่างที่แจ้งไปเมื่อวานนี้นะครับตัวของ evaluation unit report แล้วก็ตัวของ OR นะครับเขาก็จะมีการอัปเดตถ้ามีการอัปเดตก็จะส่งให้กับหน่วยงานรับรองนะครับทันทีทุกครั้ง 이밸류에이션 테크니컬 리포트인 ETR은 평가 마지막 평가 종료 단계에서 인증기관에 제출하고 이거 제출할 때 앞에서 보냈던 전체 그 유닛 리포트랑 옵저베이션 리포트도 같이 다 보냅니다. ครับในอันนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของการที่จะส่งให้กับหน่วยงานรับรองนะครับก็คือเอกสาร ETR evaluation technical report นี้นะครับก็จะส่งเอกสารนี้ไปพร้อมกับเอกสารก่อนหน้านี้ที่เป็น unit report และ OR ทั้งหมดนะครับทุกเวอร์ชันให้กับทางหน่วยงานรับรอง 그 ETR 같은 경우에는 PP를 평가했느냐 아니면 TOE를 평가했느냐에 따라서 그 구성 항목이 좀 다르고요. ครับ ETR นี้นะครับเอกสารชุดนี้ก็จะต้องดูว่าเรามีการประเมิน PP หรือจะเป็นประเมินตัวของทอนะครับมันจะมีหัวข้อที่ต่างกันนิดหน่อย 토우에 대한 평가 결과에 대한 ETR이면 그 토우에 대한 구조를 설명한 부분이 추가적으로 있다고 보시면 돼요. ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราประเมินทอนะครับเราก็จะมีตัวหัวข้อของการอธิบายนะครับโครงสร้างของทอนะครับเพิ่มเติม 그리고 이제 저희가 토우에 대한 평가를 했을 때 각 항목들에 대해서 간단히 설명드릴게요. ครับก็ดูแต่ละหัวข้อนะครับว่าในการประเมินทอนั้นมีอะไรบ้าง 첫 번째로는 평가에서 사용된 평가 스킨, 이밸리에이션 스킨, ETR 정보, ST 정보, TOE 정보, 그다음 PP, 그다음에 뭐 개발자, 평가자 이런 그 전반적인 식별 정보가 들어갑니다. ครับก็อันดับแรกเลยก็จะเป็นการแนะนำแล้วก็
ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสกรีมของการประเมินหรือ ATR หรือข้อมูล ST ทอแล้วก็ PP แล้วก็ข้อมูลของdeveloper sponsor แล้วก็ evaluator 그리고 두 번째는 토우에 대한 토우와 토우 컴포넌트에 대한 어떤 설명이 여기 아키텍처 부분에 들어가고요. ครับแล้วก็จะเป็นการอธิบายนะครับข้อ component ต่างๆนะครับใน architecture 그다음에 세 번째로는 평가 방법이랑 그다음 평가에 사용된 도구, 그다음 평가에 사용된 표준 같은 걸 여기 기록하게 됩니다. ครับแล้วก็ใน evaluation นี้ก็จะมีพวกเกี่ยวกับวิธีการประเมินนะครับเทคนิคแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับ 그리고 이제 어슈런스 컴포넌트별로 제가 평가를 수행을 했잖아요. 평가 수행한 어딕트 최종 결과에 대해서 기술하게 됩니다. ครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผลนะครับของ assurance component ต่างๆ ที่มีการประเมินนะครับก็คือผล verdict นะครับ 그리고 그 다음에 전체 토우 평가에 대한 전체 오버럴 버딕트에 대해서 작성하고요. แล้วก็จะเป็นหัวข้อ overall verdict ก็คือการประเมินนะครับทอทั้งหมด 네, 그리고 인증자가 알아야 될 만한 리코멘데이션 있으면 그것도 작성 같이 합니다. ครับแล้วก็จะเป็นพวกหลักฐานหรือว่าสิ่งที่ทางหน่วยงานรับรองนะครับจะต้องทราบต่าง 네, 그리고 저희가 평가에 사용됐던 뭔가 평가에 사용됐던 평가에 사용됐던 어떤 제출물, 평가 제출물 이런 것들도 작성을 해야 되고요. ๆครับแล้วก็เป็นตัวใบประเมินต่างๆครับที่เราใช้ในการประเมินเราก็จะต้องเก็บรวบรวมนะครับไว้ 그래서 평가 제출물에 대한 제목이라든지 뭐 그 버전 정보를 명확히 써주셔야 돼요. ระบุนะครับพวกชื่อของใบประเมินนั้นแล้วก็เวอร์ชันของใบประเมินเอาไว้ทั้งหมดนะ 그리고 평가하면서 발생했던 observation 리포트에 대한 정보도 써주셔야 돼요. ครับแล้วก็ตรงระบุนะครับตัวของชื่อแล้วก็เวอร์ชันของ observation report ทั้งหมด observation 리포트 쪽에서는 중요한 게 이게 해결이 됐는지 아닌지 상태를 명확히 써주셔야 돼요. ครับแต่ที่สำคัญของ observation report นี้ก็คือเราจะต้องเขียนสถานะนะครับว่ามันสำเร็จแล้วหรือไม่นะครับ 그래서 이제 저희가 ETR에 대한 템플릿도 파일로 제공해드렸고요. ครับ ETR ไฟล์นี้เราก็จะมีเทมเพลตส่งไปให้นะครับแล้ว 하나씩 보면은 ETR을 쓸 때 또 관련돼서 참고해야 되는 문서가 두 가지가 있습니다. ครับเวลาเราทำเอกสาร ETR นะครับเราก็จะต้องมีเอกสาร2ตัวนี้นะครับในการ 그래서 토우에 대한 뭔가 구조에 대한 설명은 당연히 ST에 있는 내용, ST 1장에 있는 내용 참고해서 작성하셔야 돼요. ครับซึ่งเรื่องเกี่ยวกับทอต่างๆ เราก็ต้องไปดูในเอกสาร ST นะครับในหัวข้อที่ 1 ก็จะมีเนื้อหานะครับส่วนใหญ่ 그리고 평가 결과에 해당되는 부분은 당연히 이벨루에이션 유닛 리포트에 있는 내용을 가지고 작성하셔야겠죠. ครับแล้วก็ผลของการประเมินต่างๆ ข้อมูลตรงนี้ก็จะต้องไปดูในเอกสารของ evaluation unit report 네, 첫 번째 보시면은 이 부분은 이제 그 평가 ETR 문서에 대한 버전 정보 이런 것들이 들어가고요. ครับก็จะเห็นหน้าแรกนะครับข้อที่ 1 ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับข้อมูลนะครับภาพรวมของ ETR 네, 그리고 뭐 토우에 대한 버전, ST에 대한 버전, 참고한 PP 버전, EA 버전 이런 것들이 여기 설명됩니다. ครับก็จะมีระบุเวอร์ชันต่างๆ ของ ETR ทอแล้วก็ STPP นะครับต่าง 네, 그리고 신청 기간 정보도 들어가고요. ๆ ก็ต้องมีสปอนเซอร์นะครับ 그리고 이거는 이제 평가에 참여한 참가자 정보가 들어갑니다. แล้วก็จะเป็นผู้ประเมินครับรายละเอียดของผู้ประเมิน 그리고 평가가 언제 시작됐고, 뭐 언제 신청했고, 언제 계약됐고, 그다음에 뭐 킥오프 미팅 날짜라든지 아니면 시작한 날짜, 사이트 비짓 날짜, 평가 종료 날짜 이런 스케줄에 대해서 작성합니다. ครับแล้วก็จะเป็นพวกตารางเวลาต่างๆตั้งแต่เริ่มนะครับขอเรื่องนะครับไปจนถึงการทำสัญญาแล้วก็มีการมีตติ้งเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะเป็นเริ่มการประเมินและไซต์วิสิตเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่ 그리고 ETR 문서 전체의 구조에 대해서 서술하고요. ครับแล้วก็จะดูสตรัคเจอร์ของ ETR โดยรวมทั้งหมด 그리고 이제 7장에서는 평가를 하면서 사용된 뭔가 그 문서에 대해서 CC, SEM, 에라타, PP, 뭐 서포팅 다큐멘트라든지 지침 이런 것들을 정리하게 됩니다. ครับแล้วก็ในข้อ 7 นะครับก็จะเป็น reference ต่างๆ ที่
ที่ใช้ในการประเมินนะครับก็จะมีพวก CC CM ELTA TP หรือ CCRA Supporting Document ต่างๆหรือเป็นไกด์นะครับในการประเมิน 각 그 버전 각 문서에 대해서 버전이라든지 버전이라든지 식별 정보 명확하게 써주셔야 돼요. ครับก็จะต้องมีการระบุนะครับตัวของเวอร์ชันนะครับแล้วก็พวกข้อมูลต่างๆของเอกสารชุดนั้น 그리고 이제 이 평가를 하면서 평가자가 작성한 이밸리에이션 아웃풋을 전체 리스트 다 작성해 주셔야 돼요. ครับแล้วก็ evaluation output ครับก็ทุกเอกสารในการประเมินนะครับเราจะต้องมีการเขียน list เอาไว้ทั้งหมดนะครับ 저희가 계속 그 화요일부터 설명드렸던 EWP라든지 아니면 유닛 리포트 각각 그 어시어런스 컴포넌트별 유닛 리포트 다 작성해 주셔야 되고요. ครับก็เริ่มตั้งแต่ EWP เลยนะครับไปจนถึง unit report ต่างๆแล้วก็ evaluation unit report เวอร์ชันต่างๆแล้วก็เป็น observation report ต่าง 그리고 옵저베이션 리포트도 작성해 주시고요. ๆครับแล้วก็จะมี OR observation report นะครับเวอร์ชันต่าง 마지막으로 ETR도 작성해 주셔야 돼요. ๆแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเวอร์ชันของ ETR นี้ด้วยนะครับ 여기에서 그 아웃풋에 대한 그 버전은 최종 버전을 작성해 주셔야 돼요. 마지막 버전. ครับแล้วก็เวอร์ชันต่างๆนี้นะครับก็จะต้องเป็นเวอร์ชันที่มีการส่งแล้วก็สำเร็จนะครับจบในการมีการส่งมอบนะครับ 저희 한국 스킴에서는 최종 버전만 작성하고 있는데 만약에 뭐 필요하시면은 전체 모든 버전을 명세하셔도 상관없어요. ครับก็นอกเหนือจากส่งมอบแล้วแต่ประเทศนะครับอย่างเกาหลีเขาจะเป็นเวอร์ชันที่มีการส่งมอบเท่านั้น แต่ว่าถ้าประเทศไทยต้องการทั้งหมดเลยก็อาจจะเขียนลงไปทั้งหมดก็ได้นะครับ 예를 들어서 뭐 ASE 관련해서 제가 1.3, 1.5, 1.7 뭐 이런 식으로 계속 많이 작성했던 그걸 리스트 다 쓰셔도 돼요. ครับซึ่งก็อาจจะมีนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะเป็น ASC นะครับ Unit Report เวอร์ชัน 1.4 1.5 1.6 ถ้ามีนะครับก็ใส่เพิ่มได้ 모든 버전 작성하실 땐 인증 기간의 정도만 이걸 기준으로 작성하시면 돼요. ครับแต่โดยรวมแล้วก็คือจะเป็นเวอร์ชันที่มีการส่งมอบให้กับหน่วยงานรับรองนะครับ 그리고 이 부분은 이제 그 신청 기관에서 평가를 할 때 제출한 제출문에 대해서 다 작성해 주시면 돼요. ครับแล้วก็จะเป็นหลักฐานครับจากเอกสารจากสปอนเซอร์นะครับที่ได้ส่งมาทั้งหมด 그래서 문서도 있고요. 그다음에 최종 제출된 또 버전도 쓰셔야 돼요. แล้วก็จะมีเอกสารแล้วด้านล่างก็จะเห็นเกี่ยวกับข้อมูลของทอทั้งหมดนะครับ 여기는 파이널 버전으로 쓰셔야 돼요. ต้องส่งเป็น Final Version นะครับ 그리고 뭐 참고로 만약 평가할 때 참고로 뭐 암호 관련된 뭐 표준이라든지 다른 기술 문서가 있으면 여기 적어주시면 돼요. ครับแล้วก็สุดท้ายก็ถ้าเกิดว่ามี document อื่นๆที่เราใช้มาเป็น reference หรือเกี่ยวกับพวกของคริปโตกราฟิกต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆก็ใส่เพิ่มได้ 그리고 이제 2장에서는 이제 저희가 평가한 토에 대한 오버뷰 정보를 작성을 해주셔야 되고요. ครับแล้วใน chapter ที่2นะครับเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับทอนะครับทอเราก็เริ่มจากทอ overview กันก่อน 저희가 이제 평가 종료 단계이기 때문에 ST가 평가가 끝났겠죠. 그렇기 때문에 ST의 1단 정보가 잘 작성이 되어 있기 때문에 그 정보를 그대로 가져와서 쓰신다고 보시면 돼요. ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจนถึงเอกสารชุดนี้เนี่ยเราเท่ากับว่าเราประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยST เอกสาร ST ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แล้วดังนั้นเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะนำข้อมูลจาก ST มาทั้งหมด 그리고 그 토에 대한 구조 설명도 마찬가지로 보시면 토를 구성하는 뭐 토의 식별 정보라든지 토 타입이라든지 버전이라든지 컴포넌트 정보 이런 것들도 다 ST의 1장에 있는 내용 가져와서 쓰시면 돼요. ครับในทอ structure นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีพวกตัวของทอชื่อของทอนะครับtype แล้วก็เวอร์ชันต่างๆ อันนี้ก็เอามาจากเอกสาร ST chapter 1ทั้งหมด 그리고 토 스코프에 있는 피지컬 스코프에 대한 것도 여기 내용 보시면 저희가 다 ST 평가할 때 봤던 내용이잖아요. ครับก็ข้อ3ก็เป็นทอสโคปด้าน physical scope ต่างๆ อันนี้ด้านขวามือถ้าดูรายละเอียดก็จะเป็นรายละเอียดจากเอกสาร ST ทั้งหมดนะครับ 그래서 ST에 있는 내용을 참고해서 동일하게 일관되게 작성해 주시면 됩니다. ก็ใช้ฉบับเวอร์ชันของ ST ล่าสุดนะครับเพื่อที่จะมาเขียนนะครับตัว report นี้ได้ 그리고 로지컬 스코프도 마찬가지로 저희가
토가 제공해주는 보안 기능에 대한 부분도 다 ST에 작성이 되어 있었기 때문에 ST에 있는 로지컬 스코프 참고해서 작성해 주시면 돼요. ครับหัวข้อ logical scope ก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นฟังก์ชันของทอต่างๆ ที่อธิบายไว้ในตัวของเอกสาร ST แล้วก็นำมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ 네, 피지컬 스코프도 그렇고 로지컬 스코프도 그렇고 저희가 ST 평가할 때 제일 중요하게 봤던 게 뭐냐면 토 범위냐 토 범위가 아니냐를 명확하게 구분해서 쓰시는 게 중요해요. ครับดังนั้นแต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุดก็คือจะเป็นพวก physical scope และ logical scope ที่ได้บอกไปเมื่อวานก็คือเราต้องคำนึงถึงตัวของว่าตัวส่วนของทองแล้วก็ตัวส่วนที่ไม่ใช่ของทองนะครับไม่ใช่ทองเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับ 마찬가지로 토 범위 안에서도 TSF냐 난 TSF냐도 명확히 구분해서 써주셔야 돼요. ครับแล้วก็อาจจะเรียบเรียงนะครับว่าในทอนี้นะครับก็จะมี TSF ด้วยนะครับแบ่งแยก TSF แล้วก็ non TSF เอาไว้ด้วย 이제 3장 챕터 3부터는 실제 평가한 결과에 대해서 평가에 사용된 기준이랑 어떤 도구라든지 뭔가 이런 사항에 대해서 자세하게 설명하게 되고요. ครับตั้งแต่ chapter ที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินนะครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการประเมินแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ใช้หรือว่าเทคนิคต่างๆ 이밸류에이션 메소드는 저희가 CC랑 쌤, 에라타 가지고 평가를 했기 때문에 그걸 적용해 주시면 되고요. ครับก็ตรง CC นะครับเวอร์ชันที่เราใช้นะครับแล้วก็ CEM กับฉบับที่เราใช้นะ 그다음에 입장 같은 경우에는 평가자가 뭔가 평가를 할 때 사용한 도구라든지 이런 것들을 여기 적정해 주시면 돼요. ครับแล้วหัวข้อที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคหรือว่าเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่เราใช้ในการประเมิน 저희가 그 도구를 어떤 평가를 할 때 하냐면 첫 번째는 디벨로퍼 테스트 할 때 도구를 사용하죠. ครับในเครื่องมือนะครับที่เราใช้ก็คืออันดับแรกเลยเราใช้ตอนไหนครับก็คือเวลาที่ developer เขามีการ develop 그다음에 이벨리에이터 인디펜던트 테스트 할 때도 도구를 사용합니다. ครับแล้วก็ตัวผู้ประเมินครับก็จะมีการใช้นะครับตัวเครื่องมือนะครับในการตรวจสอบพวกเกี่ยวกับการ develop ต่างๆ 그리고 저희가 페네트레이션 할 때, 테스팅 할 때도 그 도구를 사용하죠. ครับแล้วก็ผู้ประเมินก็จะใช้ตัวเวลาที่มีการ penetration นะครับเราก็จะใช้เครื่องมือ 그래서 이 각각에 대해서 어떤 도구를 사용했는지 여기 기술해 주시면 돼요. ครับเราใช้เครื่องมือไหนอะไรเทคนิคอะไรเราสามารถที่จะระบุไว้ในนี้ทั้งหมดนะ 그리고 이제 저희가 그 평가와 관련해서 어떤 요구 사항에 대해서 그러니까 평가자가 어떤 스킨에 명시된 규칙이나 규정에 근거해서 뭔가 평가를 했다라는 내용을 써주시면 되고요. ครับแล้วก็ได้ก็เขียนคำอธิบายไว้ว่าเราทำตาม requirement ต่างๆที่ได้มีการกำหนดไว้ในนโยบายหรือสกิมนะครับต่างๆของเกาหลีอะไร 한국 같은 경우에는 평가 기관에 대한 그 퀄리티 시스템을 검증을 받아야 되고요. ซึ่งอย่างประเทศเกาหลีผู้ประเมินครับจะต้องมีการประเมินถูกประเมินนะครับเกี่ยวกับด้านของคุณภาพการประเมิน 그래서 모든 평가 기관은 ISO 17025 기준으로 해서 퀄리티 시스템에 대해서 사전에 뭔가 검증 받은 이후에 평가를 진행하고 있습니다. ครับดังนั้นเกาหลีนะครับส่วนใหญ่แล้วหน่วยงานรับประเมินนะครับก็จะมีมาตรฐานนะครับISO 17025 นะครับ 그래서 승천기관이 준 지표물에 대해서 잘 관리하고 있는지, 객관적으로 잘 관리하고 있는지, 도구는 뭔가 정상적으로 그러니까 사용해야 되는 도구를 사용하고 있는지, 뭐 잘 관리하고 있는지 이런 것들을 다 이제 검증 받아야 되는 거죠. ครับก็คือเป็นการตรวจสอบนะครับหน่วยงานรับรองประเมินนะครับว่ามีการดูแลข้อมูลนะครับของบริษัทต่างๆ หรือว่าจะเป็นหรือว่าเครื่องมือการดูแลเครื่องมือต่างๆไว้ดีหรือไม่ 평가기관 지정되기 전에 ISO 17025를 기반으로 해서 승인을 한번 받아야 되고요. ครับดังนั้นเราต้องถูกประเมินนะครับจนได้รับมาตรฐานนะครับ ISO 17025 그리고 한국에서는 1년에 한 번씩 인증기관이 평가기관 방문해서 저희가 사이트 비짓 하듯이 저희 점검을 해요. ครับแล้วก็1 ปี 1 ครั้งนะครับหน่วยงานรับรองนะครับเขาก็จะมาตรวจนะครับหน่วยงานประเมินเหมือนเราไปไซต์วิสิตเหมือนกัน 그래서 저희 평가 시험실에 대한 물리적인 보안이라든지 아니면 평가 제출물이나 평가 결과물에 대한 보안이라든지 이런 것들 다 확인하세요.
ครับก็ตรวจสอบดูการดูแลข้อมูลหรือว่าการดูแลเกี่ยวกับใบประเมินต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีการรักษาเก็บไว้อย่างไรแล้วก็ทำมีการดูแลอย่างไร 평가자가 뭔가 인증기관이 배포한 뭐 규정이나 지침을 잘 이해하고 있는지도 인터뷰도 하시고 เราก็จะมีการสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ว่ามีการเข้าใจนโยบายที่ทางหน่วยงานรับรองเนี่ยมีการออกนโยบายต่างๆออกมาไหม 그리고 이제 실제로 평가 결과를 작성하는 건 챕터 4에서 작성을 하게 되고요. ครับแล้วก็จะมาดูเกี่ยวกับรีเซลต่างๆผลของการประเมินนะครับที่ chapter 4 นะครับ 어셔런스 컴포넌트별로 버디트를 작성하고요. ครับแล้วก็จะมา verdict นะครับตัว assurance component ต่างๆนะครับ 그리고 그 버디트가 왜 패스이고 왜 페일인지에 대해서 근거를 작성하는 거예요. เราต้องอธิบายนะครับว่า verdict นั้นทำไมถึง pass หรือทำไมถึง fail นะครับ 그래서 만약에 ASE라고 하면 ASE 밑에 있는 1.12 이벨리에이션 엘리먼트 단위로 버디트 작성하고요. ครับเราก็จะเขียนverdict ในหน่วยของ element นะครับก็คืออันแรกก็จะเห็น ACINT.1 นะครับ.1e นี้ก็คือมี verdict ไว้แล้ว 그리고 저희가 유닛 리포트에 워크 유닛 단위로 뭔가 저희가 수행한 내용들을 여기다 요약해서 쓰시면 돼요. ครับแล้วก็จะมีบทสรุปนะครับบทย่อนะครับของการกระทำนะครับ work unit นะครับการประเมินของเรา 그거를 이제 전체 어셔런스 컴포넌트 전체를 다 작성하셔야 돼요. เราต้องทำ assurance component ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ 그리고 7장에 보면 디벨로퍼 테스트에 사용된 뭔가 그 테스트 환경이라든지 도구라든지 이런 것들을 다 쓰셔야 되고요. ครับแล้วก็จะต้องเขียน developer test หัวข้อที่ 7 นี้นะครับเกี่ยวกับตัวของสภาพแวดล้อมของการ test นะครับทดสอบต่างๆของทอเนี่ยมีอะไรบ้างทั้งหมด 그리고 저희가 그 디벨로퍼 테스트를 한다고 했잖아요. 디벨로퍼 테스트에 대한 결과도 여기다 같이 작성합니다. ครับเรามี developer test result ด้วยนะครับตรงนี้เราก็จะมีผล result เนี่ยเขียนไว้ในนี้ด้วย 디벨로퍼 테스트랑 이벨리에이터 테스트가 뭐가 달랐죠? developer test กับevaluator test นี่ต่างกันยังไงครับอันนี้จำได้ไหมครับ 기억을 빨리 더듬어서. หรือความจำนิดนึงครับ 디벨로퍼 테스트는 신청 기관에서 제품에 대해서 테스트한 테스트 다큐멘테이션을 제출을 하는 거죠. ครับมันจะมี test document ของ developer test เนี่ยนะครับก่อนที่จะมีเอกสารส่งมาที่ผู้ประเมินนะครับ 그러면 평가자가 제출한 그 테스트 다큐멘트를 그대로 똑같이 시험을 해보는 게 디벨로퍼 테스트예요. ผู้ประเมินครับเขาก็จะเอา test ที่developer เขา test มานะครับมาทำตามอีกครั้งซ้ำอีกครั้งนะครับ 이벨리에이터 테스트는 디벨로퍼 테스트 말고 이벨리에이터가 새로 시험 항목을 뽑고 시험 절차를 새로 만들어서 시험하는 거예요. แล้วตัวของ evaluator test นะครับก็คือจะเป็น evaluator test นี้ก็เขาจะมีเหมือนเป็นหัวข้อใหม่ขึ้นมาที่ผู้ประเมินคิดว่ามันจำเป็นต้องมี test เพิ่มนะครับ 그래서 차이점은 뭐냐면 개발자들은 보통 디벨로퍼 테스트 같은 경우에는 보통 인터페이스, 토의 인터페이스 기준으로 좀 테스트를 해오는 게 일반적이고요. ครับโดยส่วนใหญ่แล้ว developer test นะครับเขาก็จะดูจากการทำงานของทอเขาก็จะมีการ test เกี่ยวกับกระบวนการการทำงานของทอ interface ต่างๆนะครับ 이벨리에이터 테스트를 할 때는 그 디벨로퍼가 테스트한 인풋 값을 바꿔서 테스트를 해보거나 ครับแต่ถ้าเป็น evaluator test นะครับก็จะเป็นเหมือนเอาค่าไปเปลี่ยนแปลงค่า input ต่างๆ มาลองทดสอบดูนะครับ 시험 시나리오를 뭐 바꿔서 해보거나 아니면 인터페이스 여러 개를 같이 설정해서 중복 테스트, 그러니까 복잡하게 테스트 해보거나 이런 것들을 할 수 있어요. ครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนนะครับข้อมูลหรือว่าจะเป็นการลองใช้ interface หลาย ๆ ตัวมาทดสอบนะครับนั่นคือ evaluator test 그리고 디벨로퍼 테스트 할 때는 디벨로퍼 테스트에 사용된 도구를 신청 기관으로부터 제공받아서 테스트를 합니다. ครับดังนั้นตัวของ evaluator test นี้เขาก็จะใช้เครื่องมือหรือว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆของ developer test นะครับมาเขาก็จะส่งมาให้เรามาทดสอบได้ 그리고 이제 그 이벨리에이터
테스트는 이제 저희가 별도로 그 평가 기간 내에 평가 테스트 환경을 구축을 해서 시험을 하고요. ครับ evaluator test นี้นะครับเราก็จะสร้างเหมือนเป็นสภาพแวดล้อมภายในนะครับศูนย์ทดสอบนะครับเราก็จะสร้างให้เหมือนจริง 네, 그리고 저희가 평가자가 사용한 도구를 다시 명세를 합니다. หลังนั้นเราก็จะต้องมาดูนะครับระบุนะครับเครื่องมือต่างๆทูต่างๆที่เรานำมาใช้ 그리고 그다음에 최종적으로 이벨레이터 인디펜던트 테스트에 대한 결과를 여기서 기록을 하게 됩니다. ครับเราก็จะมาบันทึกนะครับผลของเทสนะครับเทสรีซัลของ evaluator independent นะครับ 그리고 이제 그 도장에는 페네트레이션 테스트에 대한 내용을 작성하고요. ครับในหัวข้อที่ 9 เป็น penetration test นะครับ 저희가 이제 요거 테스트를 하기 전에 그 취약점에 대해서 그 조사하는 거를 먼저 수행을 해야 돼요. ก่อนที่จะมาเทสในหัวทดสอบในหัวข้อที่ 9 นี้เราก็จะมีการไปเซิร์ชนะครับหาข้อมูลก่อน 첫 번째 방법은 공개되어 있는 자료들을 조사를 해서 뭔가 이 제품과 관련되어 있는 알려진 취약성이 있는지를 찾아보는 거고요. ครับอันดับแรกเราสามารถที่จะเซิร์ชในเกี่ยวกับ public นะครับข้อมูลต่างๆที่มีการเปิดเผยเอาไว้นะครับ 두 번째는 다른 이벨리에이션 서브 액티비티를 통해서 뭔가 식별된 취약점에 대해서 조사를 할 수도 있는 거예요. ครับแล้วอีกวิธีก็อาจจะดูนะครับ evaluation sub activity การกระทำอื่นๆที่อาจจะเกิดผลตามมาได้ 저희 그 이벨리에이션 유닛 리포트 4.1절에 취약점과 관련된 부분 작성하는 거 기억나시나요? จำตัว evaluation unit report ที่หัวข้อ 4.1 ที่เกี่ยวข้องกับตัวเกี่ยวกับการทดสอบจุดอ่อนต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับช่องโหว่หรือจุดอ่อนต่างๆไหมครับจำได้ไหม 기억 안 나세요? จำไม่ได้ครับ 어제 있는데도 기억이 안 나시나요? 여기 각각 유닛 리포트 4.1절 보시면 제가 ดูในหัวข้อ 4.1 นะครับ 제가 이건 AS니까 ST를 평가하면서 뭔가 취약점에 대한 부분이 이런 것들이 발생될 수 있겠다라는 걸 다 적어요. เราได้มีการระบุเอาไว้ใช่ไหมครับว่าใน ST นี้เขาจะระบุไว้ว่ามันสามารถที่จะเป็นไปได้นะครับเกี่ยวกับจุดอ่อนต่าง ST뿐만 아니라 뭐 가이던스라든지 뭐 다른 각각 제출물을 평가하면서 이걸 계속 다 작성합니다. ๆครับก็ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ST นะครับเราก็จะมีพวกไกด์ไลน์ต่างๆ เราก็จะพูดถึงตัวของจุดอ่อนหรือช่องโหว่นี้ตลอดนะ 그래서 제가 아까 그 취약성 평가를 할 때 교 작성된 정보를 활용을 해서 시험 취약성 항목을 도출을 하는 거죠. ครับดังนั้นเราก็จะตรวจสอบเอกสารนะครับเราก็สามารถที่จะตรวจทานดูเกี่ยวกับผู้ประเมินสามารถที่จะตรวจสอบว่ามีจุดอ่อนหรือช่องโหว่ไหนบ้างนะครับ 이해되실까요? ตรงนี้ก็เลยต้องมาดูตรงนี้เข้าใจนะครับอันนี้นั่น 예를 들면 제가 ST를 평가를 하는데 ST에 있는 토의 운영 환경에서 뭔가 전송 데이터에 대한 부분이 있었어요. ครับยกตัวอย่างเช่นในเอกสาร ST มีเกี่ยวกับเรื่องของการส่งข้อมูลต่าง 그 전송 데이터가 이제 뭐 인터넷망을 통해서 전송될 수 있다라고 했을 때 ๆครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามีการส่ง Data หรือข้อมูลนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ 중간에서 공격자가 매니드 미더럴 어택 같은 걸 할 수 있겠다라고 생각을 할 수 있는 거죠, 평가자는. ครับผู้ประเมินอาจจะคิดว่าในระหว่างที่มีการส่งผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอาจจะมีมีแอตแทกเกอร์นะครับเข้ามาแทรกได้ 그러면 이제 그거를 아까 유닛 리포트에 작성을 해놓는 거예요. เราก็จะใส่ไว้ใน Unit Report นะครับกับความผิดตรงนั้น 그리고 최종적으로 페네스트레이션 테스트를 할 때 그 정보를 활용해서 제가 실제 침투 시험을 해보는 거죠. ครับแล้วใน penetration test ตรงนี้เราก็จะหาจากข้อมูลนั้นนะครับเราก็จะนำมาลองทดสอบดู 마찬가지로 만약에 뭐 가이던스 쪽을 평가를 할 때 보안 관리 화면을
접속하는 게 이제 웹브라우저를 사용을 한다라고 했을 때 웹브라우저 취약점을 이용해서 공격할 수 있지 않을까라는 걸 작성을 해놓는 거예요. ครับแล้วก็เราก็อาจจะมีสมมุติเอาไว้นะครับสมมุติเอาไว้ว่ามันถ้าเกิดว่าเราใช้เปิดตัวไกด์แนนซ์ออกมาเนี่ยในเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยแล้วมันก็อาจจะมีการนะครับแอนแท็กระหว่างที่มีการเปิดขึ้นในเบราว์เซอร์หรือมีการโจมตีได้ 그래서 최종적으로 페네스트레이션 테스트를 할 때 웹 취약점을 점검하는 도구를 사용을 해서 그 웹서버를 공격을 해보는 거죠. ดังนั้นใน penetration test ตรงนี้ผู้ประเมินครับก็สามารถที่จะลองทดสอบดูเกี่ยวกับการตรวจนะครับตรวจสอบนะครับตัวของเว็บเบราว์เซอร์นั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการลองโจมตีหรือตั้งสมมุติสถานการณ์การโจมตีต่างๆทดสอบ 이거에 대한 자세한 내용은 AVA, VAN 답원에 해당되는 유닛 리포트에서 작성하는 거고요. ครับซึ่งก็จะอยู่ใน unit report AVA VAN.1 นะครับ 여기서는 ETR은 이제 그거에 대한 요약 정보만 작성하신다고 보시면 됩니다. แต่ใน ETR นี้เราก็จะมาสรุปย่อนะครับผลสรุป 그래서 페네스트레이션 테스트에 대한 환경이라든지 방법이라든지 최종적인 결과에 대해서 기록합니다. ครับก็จะมีการระบุนะครับเนื้อหาย่อลงมานะครับก็คือจะต้องมีข้อมูลของ penetration test environment นะครับหรือจะเป็น test method ต่างๆ แล้วก็ test result นะครับ 그래서 그다음에 이제 최종적인 평가 결과를 작성을 하게 되고요. ครับแล้วสุดท้ายเราก็จะมาดูนะครับผลลัพธ์นะครับของทั้งหมดนะครับของการประเมิน 그래서 오버롤 버디트에 대해서 패스인지 페일인지를 기록하게 됩니다. ครับแล้วก็มาประเมินนะครับ overall verdict นะครับว่า pass หรือ fail 네, 그래서 어제도 설명드렸지만 각 그 어셔런스 컴포넌트에 대한 버딕트가 패스여야만 오버롤 버딕트가 패스가 됩니다. ครับก็ assurance level ต่างๆนะครับที่เขามีการประเมินนะครับ verdict นะครับจะต้องมีการ verdict ทั้งหมดนะครับpass ทั้งหมดถึงจะเป็น overall verdict pass นะครับ 그리고 이제 각각 그 어셔런스 리포트, 어셔런스 클래스, 어셔런스 컴포넌트, 그다음에 이벨루에이터 액션 엘리먼트 단위로 이 버딕트를 작성하는 거예요. ครับแล้วก็จะเป็น list ของการประเมินทั้งหมดนะครับก็คือเป็นตั้งแต่ assurance class component แล้วก็ element ทั้งหมดนะครับว่า verdict ผ่านทั้งหมด 그래서 이벨루에이터 액션 엘리먼트가 다 패스여야만 어셔런스 컴포넌트가 패스가 되고요. ครับ assurance evaluator action element ตั้งแต่หน่วยของ element ต้อง pass ทั้งหมดถึงจะเป็น component pass ด้วยนะครับ 그리고 어셔런스 컴포넌트가 다 패스여야만 그거에 해당되는 어셔런스 클래스가 패스가 됩니다. แล้วก็ assurance component pass ทั้งหมดถึงจะได้ตัวของ assurance class pass นะครับ 여기에 하나라도 페일 있으면 전체적으로 오버롤 버딕트가 페일이 된다라고 보시면 돼요. ก็ถ้าในนี้มีตัวไหน fail นะครับก็คือถือว่า overall verdict fail นะครับ 그래서 제가 그 오버롤 버딕트가 페일 난 사례가 한 번 있었다고 어제 말씀드렸잖아요. อย่างที่แจ้งไปเมื่อวานยกตัวอย่าง overall verdict fail ไปเคสหนึ่ง 신청 기간에 한번 물어봐요. 니네가 평가를 중단을 해서 보완을 할 수 있는지 아니면 아예 보완을 못 할 건지 물어봐요. ก็ต้องไปถามนะครับผู้ที่ยื่นคำขอนะครับก็คือเขาถามเพราะว่าเขาสามารถที่จะแก้ไขตัวปัญหาตรงนี้หรือว่าจุดที่จะต้องแก้ไขได้ไหม 그쪽 업체는 우리는 시간을 줘도 보완을 할 수가 없어라고 했기 때문에 최종적으로 오버롤 버딕트가 페일이 된 거죠. ครับแล้วสุดท้ายจะให้เวลานานแค่ไหนเขาก็ตอบว่าไม่สามารถที่จะแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงได้เขาก็เลยให้ประเมินนะครับ verdict fail ไป 그리고 레코멘데이션 같은 경우에는 이제 그 토우가 평가된 운영 환경 내에서만 그 운영이 되어야만 보안이 유지가 되는 거잖아요. ครับไอ้ส่วนของ recommendation นะครับถ้ายกตัวอย่างถ้าทอนะครับจะต้องอยู่ในขอบเขตของ security ที่เราตั้งเอาไว้ใช่ไหมครับ 그래서 토우가 평가받은 토우의 운영 환경에서만 토우의 안정성을 보장할 수 있기 때문에 밑에 이런 항목들을 반드시 준수해 운영해라라는 내용을 작성하는 거라고 보시면 돼요. ครับดังนั้นเนี่ยทอเนี่ยจะต้องอยู่ในขอบเขตที่เราประเมินเอาไว้นะครับดังนั้นเราก็จะมีการ recommend เอาไว้ข้างล่างเป็นหัวข้อนะครับว่าจะต้องทำตามขอบเขตที่เราประเมินหรือข้อกำหนดต่างๆ 저희가 토우 운영 환경에 대해서
준수해야 되는 사항이 ST 어디에 써 있었죠? ที่เราจะต้องมีการเรียกควบคุมนะครับควบคุม security ของ ในเอกสาร ST เนี่ยข้อมูลต่างๆในการควบขอบเขตของ security ของ ST เนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่หัวข้อไหนในเอกสาร ST จำได้ไหม 운영에 대해서 꼭 이렇게 지켜줘야 된다라고 쓰여져 있는 건 เกี่ยวกับ operation environment ต่างๆที่จะต้องอยู่ในขอบเขตนั้นอะไรต่างๆข้อมูลนี้อยู่ใน ST assumption에 써 있었죠. อยู่ใน assumption นะครับ assumption 그래서 이 항목들은 ST에는 assumption을 기반으로 해서 일반 좀 소비자가 알 수 있게 좀 풀어서 작성한다고 보시면 돼요. ดังนั้นตรงนี้ก็คือจะต้องให้ user สามารถเข้าใจได้ด้วยดังนั้นเราก็จะเหมือนอธิบายนะครับง่ายๆและสรุปย่อในตัวของ assumption นะครับ 저희가 평가자가 작성한 ETR을 기반으로 해서 인증기관에서는 인증보고서를 작성을 해요. ครับทางหน่วยงานรับรองครับเขาจะดูเอกสาร ETR เพื่อที่จะมาเหมือนออกไปรับรองนะครับ 저희 그 CC 포털에서 ST 파일 말고 인증보고서도 올라온 거 보셨죠? ครับนอกเหนือจากในเว็บไซต์ portal ของ CC นะครับก็คือมันจะมีเอกสาร ST อัปโหลดเอาไว้แล้วก็จะมีตัวของ ETR นี้ด้วยนะครับ 인증보고서 보시면 이런 내용이 포함되어 있어요. ในตัวของใบ certificate เป็นใบ certificate นะครับที่เขาจะมีระบุข้อมูลเอาไว้เขาจะมีเนื้อหาตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ 왜냐면 고객이 이 제품을 구매를 해서 사용할 때 이런 거를 지켜야 되기 때문에 이 인증보고서에도 저 내용을 꼭 기술해서 작성합니다. ครับเนื่องจากว่า user เองที่ผู้ใช้งานครับเขาจะต้องทราบเนื้อหาตรงนี้เขาก็เลยได้มีการให้ข้อมูลตรงนี้เอาไว้ 그리고 이제 저희가 평가할 때 제출받았던 평가 제출물 리스트를 작성을 하고요. ครับแล้วก็มีการ list ตัวของ evidence ต่างๆนะครับที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ 그래서 전체 리스트 받은 모든 버전의 그 제출물을 다 작성하시면 돼요. ครับอันนี้เป็นทุกเวอร์ชันเลยนะครับที่เราได้รับนะครับก็คือถ้าเราได้รับก็คือจะต้องระบุไปทั้งหมด 혹시 문서를 작성한 디벨로퍼랑 스펜서가 다를 경우에는 그걸 명확하게 구분해서 써주셔야 돼요. ครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่ใช่ developer และ sponsor อย่างเดียวอาจจะมีอย่างอื่นเขาก็จะให้ระบุเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ 그리고 문서 버전이랑 문서가 작성된 날짜도 명확히 써주셔야 돼요. แล้วก็เวอร์ชันของเอกสารแล้วก็วันเวลาที่ได้รับนะครับ 그리고 이제 그 NX 쪽에는 그 평가하면서 사용됐던 뭔가 용어에 대한 부분을 작성하고요. ครับใน NX สุดท้ายตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับใช้เอกสารต่างๆหรือข้อมูลต่างๆที่เรานำมาใช้เป็น list นะ CC에서 이미 정리된 건 굳이 여기서 쓰실 필요는 중복해서 쓰실 필요는 없어요. ครับแต่ถ้าในเนื้อหาของ CC เราไม่จำเป็นต้องมาเพิ่มในนี้นะครับ 그리고 또 하나가 저희가 이제 평가하면서 작성했던 옵저베이션 리포트 정보를 여기다가 표로 작성합니다. ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเป็นเอกสารนะครับ observation report ในระหว่างที่มีการประเมินนะครับ 중요한 부분이 뭐냐면 옵저베이션 리포트별로 최종적으로 해결이 됐는지 아닌지에 대해서 적으셔야 ค 되고요. รับสิ่งที่สำคัญก็คือสถานะสุดท้ายนะครับว่าเราได้มีการแก้ไขสำเร็จแล้วหรือไม่นะครับ 해결이 됐다면 해결된 제출물의 버전도 명시해 주셔야 되고 ครับแก้ไขสำเร็จในเวอร์ชันไหนเราจะต้องมีการระบุเวอร์ชันเอาไว้ 만약에 기능 시험을 하다가 오할이 발생을 했다면 여기 그 최종 수정된 거는 토의 버전을 기술하시게 됩니다. ครับถ้าเกิดว่ามีการOR นะครับในด้านของฟังก์ชัน test นะครับเราก็จะอาจจะไม่ใช่เอกสาร ST แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของทองนะครับระบุเอาไว้ในสเตตัส 여기까지 설명드렸고 혹시 ETR 쪽에서 궁금하신 거 있으실까요? ครับในส่วนของ ETR ตรงนี้มีคำถามไหมครับ ETR을 작성을 잘 하셔야 돼요. ETR ต้องค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ 왜냐면 제가 한 뭐 4, 5개월, 길게는 1년 가까이 평가한 거에 대한 결과를 기록하는 문서이기 때문에 명확하고 잘 작성하시는 게 중요합니다. ครับเพราะว่าเราประเมินมานะครับบางเคสยาวก็1 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยรวมทั้งหมดบทสรุปเนี่ยจะอยู่ที่ ETR ทั้งหมดนะครับ 질문? คำถามไหมครับ 그러면 우정 교육 여기까지
여기까지 진행하고 식사하시고 오후교 진행하겠습니다. ครับงั้นช่วงเช้าเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อช่วงบ่าย